นะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2ที่ผมอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันก่อนที่ร้านโจ๊กสมเพชรนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อเลยนะครับอันนี้ก็คือโยเกิร์ตโฮมเมดที่เราเอามาจากร้านโจ๊กครับเดี๋ยวเราจะไปกินกันบนรถเลยแล้วกันลองชิมดูฟ้าใสเอานิ้วเขี่ยชิมหวานไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันครึ่งทางก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปที่7-Elevenกันเลยนะโกตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านนนทิพานะครับซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศที่แม่ผมซื้อเอาไว้เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งพักกันในบ้านก่อนเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราทิ้งของไว้ในบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวผมกับครอบครัวจะขึ้นกันไปบนดอยเลยแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ม่วนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนเลยแล้วกันตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาพักกันที่บ้านพักสวนอีเดนเลยแล้วกันนะครับนี่ก็คือห้องพักของเราเด็กน้อยซึ่งก็มีเตียงโอ้ห้องจัดสวยเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ห้องน้ำก็มีหัวจัดเหมือนกับห้องน้ำห้องผมเป๊ะๆเลยนี่กระจกสวยแต่นี่ก็แค่ห้องพักสำหรับเด็กน้อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปพักที่เต็นท์ครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงกันที่ม่อนแจ่มแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กล้อง Sony ที่ผมพกมาถ่ายเก็บบรรยากาศแล้วกันนะครับเพราะว่าเผื่อกรณี GoPro ถ่ายมันไม่ค่อยโอเคแต่ไม่ยังนานทีจะได้มาสักครั้งหนึ่งผมคิดว่าใช้กล้อง Sony ถ่ายน่าจะคุ้มกว่าเหนื่อยเว้ยหนาวเอาฟันลากยันขึ้นด้านบนเดี๋ยวแม่ก็จะนั่งเล่นแข่งกับพ่อโดยมีผมกับน้องเป็นลูกมือโอเคเจอกันบ๊ายบาย
เคนะครับ ตอนนี้ผู้กล้าพ่อกับแม่กำลังจะดวลกันแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนขับโอ้โอ้ ปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลยไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึงเดี๋ยว ปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลยปล่อยไปลูกไปเลยปล่อยไปลูกไม่ต้องเบรกลูกไปลูกไม่ต้องเลี้ยวลูกไปกับเขาเลยไปเลยตอนนี้เราเกิดแม่นั่งเดี๋ยวปล่อยแล้วนะ ปล่อยเลย ตอนนี้เราก็เดินทางต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับโอเคนะแล้วทีมแม่เป็นผู้ชนะโอ้ พี่โกงอะต้องพาช่วยบินให้ไม่ใช่เหรอ ลองก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ดูสิครับ บริเวณตัวชานเมืองก็เริ่มมีแสงไฟออกมาแล้วโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นรถกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มากินข้าวเย็นที่ม่วนอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าที่พักกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปหาเต็นท์สุดที่รักก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาส่งเด็กๆในห้องพักเด็กน้อยกันก่อนโน่นเต็นท์สุดที่รักคุณนายอยู่นู่นไปเด็กน้อยเข้าห้องล็อกเด็กโง่โอเคเราส่งเด็กน้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปที่เต็นท์กันเลยนะครับเดี๋ยววางน้ำก่อนตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเต็นท์ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าแสงจะเวิร์กหรือเปล่านี่ขนาดปรับเป็นออโต้แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ